วัสดีค่ะวันนี้แม่ปลาจะมาพาทำดอกไม้จากผ้าสักหลาดค่ะซึ่งดอกไม้ชนิดแรกที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือดอกทานตะวันอันนี้เอาไว้เล่นเปิดร้านขายดอกไม้กับลูกๆก็ได้นะคะหรือว่าเอาไว้แต่งบ้านน่ารักก็ได้วิธีทำง่ายมากๆค่ะไม่ต้องเย็บเลยแค่ตัดแล้วก็ติดกาวเองง่ายๆนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ